นินกับท็อปบอกพี่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยชื่อว่า9x9ใช่ไหมฮะมันมาจากอะไรฮะทำไมมันถึงต้องเป็น9x9ครับมันเริ่มจากเจ้าของบ้าน2คนเนาะคุณโจ้กับคุณนีน่าเขาเคยอยู่ด้วยกันอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ก่อนที่จะแต่งงานแล้วเขาก็เลยฝันไว้ว่าถ้าเกิดวันนึงเนี่ยเขามีบ้านเนี่ยเขาอยากจะได้บ้านที่เหมือนกับคอนโดที่เขาอยู่ที่นู่นซึ่งคอนโดที่นู่นมันเป็นดูเพล็กซ์เป็นแบบเหมือนมีลิฟวิ่งแล้วก็มีแบบชั้นบนนะครับเป็นดูเพล็กซ์เขาเลยบอกว่าบ้านถ้าเกิดมีบ้านเนี่ยอันนี้เป็นโจทย์แรกเลยที่ต้องมีเราก็เลยลองจินตนาการต่อว่าไอ้พื้นที่แบบนั้นน่ะกับสเปซในพื้นที่เนี่ยจริงๆแล้วมันน่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนก็คิดว่าสเกลของไอ้ living room dining room หรือว่าพื้นที่ด้านหลังของมันเนี่ยอยู่ในขนาด9x9สูง9เนี่ยมันน่าจะเป็นสเกลที่มันกำลังดีที่แบบโจ้กับนีน่าเขาใช้ชีวิตแล้วมันลงตัวอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของแบบชื่อของบ้านที่9x9ซึ่งก็เป็นพื้นที่เหมือนเป็นแกนกลางเป็นแบบใจกลางของบ้านหลังนี้เลยใช่ครับทีนี้บ้านหลังนี้เนี่ยเจ้าของก็คือเป็นเพื่อนท็อปใช่ไหมฮะเราเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็เท่าที่พี่รู้มามีคุยกับนินมาด้วยว่าเขาก็มีบ้านของคุณพ่อคุณแม่หรือญาติเขาอยู่ในหมู่บ้านนี้อยู่แล้วด้วยเงี้ยทีนี้ตอนที่เรามาสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยแต่เดิมมันเป็นยังไงแล้วเรามีการดึงเอาบริบทโดยรอบหรือความทรงจำความผูกพันของเขาที่มีต่อหมู่บ้านหลังนี้มาใช้ยังไงบ้างเลยจริงๆแล้วแต่ก่อนนะฮะก็โจ้เขาจะเลี้ยงแบบทุกๆปีใหม่เขาก็จะแบบเรียกเพื่อนๆมาที่บ้านแล้วก็โจ้เขาก็ใช้พื้นที่แบบเหมือนพื้นที่กึ่งอินดอร์กึ่งเอาท์ดอร์แล้วก็เพื่อนๆมากันประมาณ 20-30 คนเลยก็จะเป็นพื้นที่แบบนั้นแล้วก็บางคนอยากจะเข้าไปอินดอร์ก็เข้าไปบางคนอยากอยู่เอาท์ดอร์ก็อยู่เซมิเอาท์ดอร์ก็อยู่เซมิเอาท์ดอร์บางคนอยากออกไปเอาท์ดอร์ก็อยู่เอาท์ดอร์ก็เลยมาคุยกับนินกับทีมที่ออกแบบว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันน่าสนใจเนาะที่แบบเราน่าจะดึงมาต่อมาใช้ในการออกแบบบ้านหลังนี้เพราะมันเป็นพฤติกรรมของโจ้ที่เขาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้อยู่แล้วอีกเรื่องนึงคือเรื่องของวิธีการดึงบริบทต่างๆเนี่ยเดี๋ยวอาจจะลองให้นินเล่าดูก็ตอนที่เรามาดูที่ไซต์ครั้งแรกครับจริงๆแล้วที่ดินตรงเนี้ยมันมีบ้านเดิมอยู่ซึ่งบ้านหลังเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นบ้านที่หน้าตาคล้ายๆกับที่เราเห็นหลังอื่นในหมู่บ้านเนาะคล้ายๆแบบนี้เลยใช่ครับก็เป็นหลังคาทรงบ้านหยาแบบเนี้ยแต่ว่าด้วยความที่ตอนที่โจเขาเข้ามาหามาคุยกับเราครับก็เขามีเรฟเฟอเรนซ์ที่ชัดเจนในสไตล์ที่เขาอยากได้แล้วคือแบบเขาอยากได้บ้านที่มันเป็นทรงโมเดิร์นเลยเป็นแบบหลังคาสแลบไม่ได้เป็นแบบหลังคาจั่วหลังคาปั้นหยาแบบที่บ้านเดิมเป็นอยู่แล้วก็สเปซภายในบ้านเนี่ยเขาอยากได้สเปซที่มันกว้างๆโล่งๆแต่ว่าในรูปแบบของบ้านเดิมเนี่ยเบเสาเนี่ยมันจะค่อนข้างถี่เพราะว่ามันเป็นบ้านแบบสมัยเก่าครับที่แบบมันมีการซอยห้องที่ค่อนข้างถี่ดังนั้นเนี่ยพอมาดูแล้วเนี่ยก็เลยรู้สึกว่ายากที่จะทำต่อจากบ้านเดิมก็เลยคิดว่าทำใหม่ดีกว่าครับดังนั้นเนี่ยรูปแบบของบ้านที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปกับบริบทโดยรอบแต่ว่าเราคิดในเรื่องบริบทเนี่ยในเชิงของ orientation ในเรื่องของการวางตำแหน่งของตัวบ้านต่างๆให้มันสอดคล้องกับพื้นที่โดยรอบให้เกิดประโยชน์ทั้งการใช้สอยทั้งบรรยากาศในการอยู่อาศัยมากกว่าครับผมครับจริงๆก็ว่าจะถามนินกับท็อปต่อเลยว่าจริงๆพื้นที่เนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยขนาดมันเท่าไหร่ฮะกี่ไร่ฮะประมาณไร่หนึ่งครับไร่หนึ่งที่ดินอย่างตัวบ้านเนี่ยเราก็เลือกที่จะวางแบบชิดไปฝั่งหนึ่งเลยนะแล้วก็เหลือพื้นที่สวนแบบโอ้โหกว้างมากไว้ตรงนี้ครับมีวิธีการคิดในเรื่องของการวางตัวบ้านยังไงครับเอาเรื่องอะไรมาใช้ในการคิดบ้างเรื่องของแสงเรื่องของลมไหมครับก็อย่างแรกเนี่ยด้วยความที่พื้นที่ของที่ดินเนี่ยเราไม่ได้คิดจะสร้างบ้านเต็มพื้นที่อยู่แล้วเป็นความต้องการของทางเจ้าของบ้านด้วยแล้วก็เป็นความคิดของเราด้วยว่ามันควรที่จะเหลือพื้นที่ไว้ส่วนหนึ่งเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการสร้างอะไรเพิ่มเติมในที่ดินนี้ได้ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเลือกที่จะวางบ้านเนี่ยชิดไปทางด้านทิศตะวันตกเพื่อที่ว่าเราสามารถแพ็คส่วนเซอร์วิสต่างๆของบ้านเนี่ยให้อยู่ทางทิศตะวันตกซึ่งมันจะเป็นทิศที่ร้อนแล้วก็มันจะอยู่ไม่ค่อยสบายนะครับให้มันแพ็คอยู่ทางด้านทิศตะวันตกไว้เพื่อบล็อกพวกเรื่องของแดดตอนเย็นตอนบ่ายที่จะเข้ามาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเนี่ยก็คือว่าเราเห็นว่าบ้านฝั่งตรงข้ามทางทิศตะวันออกเนี่ยเขามีสวนที่ค่อนข้างกว้างอยู่ทางด้านที่เฟซมากับบ้านเราเลยดังนั้นเนี่ยพอเราวางบ้านเราชิดไปตะวันตกแล้วเราเปิดสวนเป็นพื้นที่โล่งของเราเองอยู่ทางตะวันออกเนี่ยเวลาอยู่ในบ้านมองมาปุ๊บเนี่ยนอกจากเราจะเห็นวิวของสวนเราแล้วเนี่ยมุมมองเนี่ยมันไปกว้างขึ้นไปได้ไกลขึ้นคือเราไปใช้ประโยชน์จากวิวสวนของเพื่อนบ้านด้วยทำให้เวลาที่อยู่ในห้องนั่งเล่นที่เฟซมาทางทิศตะวันออกเนี่ยมันเห็นวิวที่กว้างขึ้นแล้วก็พอ
เป็นทิศตะวันออกแล้วเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะเปิดช่องเปิดของห้องนั่งเล่นได้ใหญ่ขึ้นเพราะว่าทิศตะวันออกเนี่ยมันเป็นทิศที่ไม่ร้อนมากมันจะร้อนแค่ตอนช่วงเช้าซึ่งเป็นช่วงเช้าเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ทางโจ้กับนีน่าที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ใช้พื้นที่ตรงนี้อยู่แล้วครับอีกคอนดิชันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าตัว Master Bedroom ที่เป็นส่วนหลักซึ่งอยู่ชั้น2เนี่ยเราเอาไปวางไว้อยู่ในฝั่งที่เป็นทิศเหนือซึ่งทิศเหนือเนี่ยแดดมันก็จะไม่ส่องเลยทั้งวันมันก็จะได้แบบเหมือนแสง indirect light เข้ามาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือห้อง Master Bedroom พออยู่ฝั่งทิศเหนือแล้วมันไปประจวบเหมาะกับว่าฝั่งนั้นเป็นฝั่งหน้าบ้านพอดีคือฝั่งนี้นะใช่ครับแล้วอย่างโจ้กับนีน่าเขาอยู่บ้านกัน2คนคือเวลาพอมีแขกไปใครมาเวลาเขาอยู่ข้างบนเนี่ยเขาก็สามารถมองเห็นได้ว่าใครมามันก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของโจ้กับนีน่าครับแล้วเรื่องของ exterior หรือว่างานดีไซน์ภายนอกเป็นยังไงบ้างครับทำไมดีถึงเป็นฟอร์มแบบนี้แล้วก็ทำไมเลือกใช้เป็นสีขาวฮะจริงๆแล้วก่อนที่จะไปว่าแบบมันคือแน่แหละสุดท้ายว่ามันจะต้องออกมาเป็นฟอร์มที่แบบโจ้อยากได้ดูเรียบๆบ้านขาวๆไม่มีหลังคาแต่ว่าเราก็ยังอยากจะกลับไปที่แบบเป็นสเปซหลักที่โจ้กับนีน่าเขาใช้ที่เราแบบลองตีความหมายออกมากับการใช้ชีวิตเขาก็คือไอ้ห้องที่มัน9x9ถ้าเกิดสังเกตอยู่มันจะเป็นเหมือนหัวใจหลักของบ้านเป็น 9x9 แล้วมันก็จะมีห้องนอนที่เป็น Master Bedroom กับ 2 Bedroom ที่แพลนเอาไว้สำหรับเกสหรือว่าสำหรับลูกในอนาคตถ้าเกิดพี่แก๊ปมองเห็นจะเห็นว่าตัวบ้านเราอะครับพอมันเป็น Open Plan แล้วมันโล่งมันแบบหลักที่แต่ก่อนเราออกแบบไว้อะมันจะเหมือนกับว่าเหมือนคนยืนกลางแขนอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้ก้อน2ก้อนเนี้ยมันลอยอยู่แล้วก้อนฝั่งเนี้ยถ้าเกิดเราเปิดไอ้แต่ก่อนนะต้องเกิดอีกอย่างนึงว่าในช่วงแรกๆมันยังไม่มีกระจกอันนี้คือสมัยก่อนเราดีไซน์เป็นเหมือนคล้ายๆพื้นที่ใต้ถุนแล้วลองคิดภาพว่าสมัยก่อนมันไม่มีกระจกอันเนี้ยมันจะดูเหมือนบ้านมันลอยอยู่แบบเนี้ย2อันแล้วพอมันไปไอ้ตัวบ้านฝั่ง Master Bedroom มันถูกไปวางไว้อยู่แมสของตัวโรงจอดรถมันก็ดูเหมือนมันไม่มีเสาอะหรือว่าไอ้ฝั่งที่มันเป็นฝั่งจิมก็ตามเราก็แคลสไอ้ตัวเสาไปด้วยตัวกระจกเงามันก็จะแบบเหมือนทุกๆอย่างมันเบลอหายกันไปแล้วแบ็คที่อยู่ด้านหลังสุดอะมันเป็นกระจกเงาอยู่ก็จะเห็นว่าตัวถ้าเกิดเรามองจากฝั่งเนี้ยมันก็จะรีเฟล็กเหมือนกับตัวนี้มันลอยอยู่แต่ว่ามันก็จะมีแบบเรื่องที่เกิดขึ้นพิเศษก็คือว่าบ้านหลังนี้มันก่อสร้างไว้แบบค่อนข้างนานมากประมาณสัก 5-6 ปีนะนินเนาะเห็นนินมีบอกอยู่นะมันก็เลยแบบมีการเพิ่มไอตัวบานชุดหน้าต่างที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยเพื่อที่จะว่าอยากจะแบบไม่ได้อยากจะแบบเปิดมันเป็นแบบพื้นที่เซมิเอาท์ดอร์แบบใต้ถุนแล้วมันก็เลยกลายมาเป็นหน้าตาแบบนี้แต่ว่าในขณะเดียวกันเวลาพอโจ้กับนีน่าเขาใช้งานเขาก็มีการเปิดปิดมันก็ยังได้คอนเซปต์หลักอยู่อันเนี้ยมันก็คือเป็นเหมือนคาแรคเตอร์ของตัวบ้านที่ตอนแรกเรา2คนตั้งใจวางออกมาให้มันเหมือนมันยืนแบบนี้อยู่คือจุดที่น่าสนใจของบ้านหลังนี้ก็คือพอมันมีการก่อสร้างที่นานน่ะโจทย์ requirement ความต้องการของเจ้าของก็เปลี่ยนแปลงไปนะทำให้มันไม่เหมือนเดิมซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นในอีกหลายๆจุดด้วยนะครับเราค่อยๆดูกันไปทีละส่วนเลยแล้วกันพี่เริ่มจากส่วนแรกที่จอดรถก่อนเลยนะครับประตูรั้วนี่สวยอยู่นะก็เป็นดีไซน์เป็นประตูเหล็กสีดำแบบใหญ่มากเลยแล้วก็เราทำเป็นช่องเป็นเส้นบางๆตรงกลางนะครับนอกจากรั้วตรงนี้ที่เป็นทางเข้าหลักที่เข้ามาเป็นโรงจอดรถแล้วเนี่ยฝั่งโน้นที่มันป้องกันมุมมองจากเพื่อนบ้านเนี่ยมันเป็นอีกแบบนึงเป็นแบบเหล็กฉีกใช่ไหมแล้วที่เห็นมันมีเป็นเลเยอร์ด้วยเราดีไซน์ไว้ยังไงบ้างครับความแตกต่างกันของรั้วแต่ละส่วนครับก็รั้วทางด้านนู้นเนี่ยเราตั้งใจออกแบบให้มันโปร่งมองแล้วทะลุไปเห็นส่วนของเพื่อนบ้านด้วยแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่อยากให้มันโปร่งจนเกินไปอยากให้ยังพอที่จะมี privacy อยู่ก็คือคนที่เขาผ่านไปผ่านมาไกลๆเนี่ยเขาไม่ได้มองแล้วมันทะลุเคลียร์โล่งเข้ามาเลยดังนั้นก็เลยออกแบบให้มันเป็นเหล็กฉีกแล้วก็สลับเลเยอร์ของเหล็กฉีกที่มันมีสเกลใหญ่กับเล็กเพื่อให้มันดูมีความทึบโปร่งที่มันไม่เท่ากันส่วนฝั่งด้านนี้เราก็ออกแบบเป็นรั้วทึบแต่ว่าเราก็อยากให้มันไม่ทึบจนเกินไปอย่างน้อยเนี่ยมันมีช่องตรงกลางที่อยู่ข้างในบ้านเนี่ยมองไปพอเห็นได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้างนอกบ้านบ้างแต่ว่าในขณะที่คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเวลาเขาผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มองเข้ามาได้เยอะเพราะว่าจริงๆช่องมันก็จะเป็นช่องแคบๆที่ถ้าเกิดว่าเข้ามาใกล้ๆถึงจะมองเห็นได้นะครับส่วนความสูงของตัวรั้วแล้วก็ตัวประตูเนี่ยเราก็คีปสัดส่วนกับ
ฝ้าชั้น1ของตัวบ้านเพื่อที่จะให้เวลาที่ดูรูปได้แล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวรั้วกับตัวบ้านเนี่ยมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่ได้แยกขาดออกจากกันเป็นรั้วแล้วก็มีก้อนบ้านตั้งอยู่ในรั้วแต่เราอยากให้มันดูแล้วเหมือนมันเมิร์จเข้าด้วยกันดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นสัดส่วนของรั้วที่มันค่อนข้างสูงครับผมจริงๆมีอีกอย่างนึงครับเสริมนินนะครับคือว่าจริงๆแล้วอ่ะจะเห็นว่าพื้นตรงเนี้ยมันสูงนิดนึงเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยมันถูกถมขึ้นมาจากช่วงน้ำท่วมปีตอนที่เป็นท่วมในกรุงเทพเยอะๆครับทางเจ้าของบ้านกับโจ้เขาก็เลยคิดเผื่อไว้ว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมอีกทีนึงอ่ะมันจะไม่ท่วมเราก็เลยเอาระดับความสูงสุดนั่นแหละแล้วก็บวกเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยเพื่อที่จะกันความสูงนั้นเอาไว้ซึ่งมันมีข้อดีครับคือพอมันยกสูงแล้วอ่ะมันทำให้คนที่อยู่ข้างในบ้านมันมองออกไปแล้วมันโฟลว์แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่เดินอยู่บนถนนนะครับถ้าเกิดเราลองไปเดินอยู่ฝั่งนู้นนะเราจะแบบเหมือนกับจะมองเข้ามาแล้วแบบมันโดนบังมันสูงกว่ามันทำให้มองเข้ามาในฝั่ง living room ที่ทางเจ้าของบ้านอยู่มองแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นก็จะเจอคนแบบเหมือนแบบเวลาตอนมาดูไซส์คนก็จะแบบเนี้ยเคยเห็นมองอะไรอย่างเงี้ยก็ตลกดีคือจะบอกว่าจริงๆเมื่อกี้ตอนพี่มาแล้วพี่มารอเจ้าของบ้านโจ้มาเปิดอ่ะตอนแรกเรากะว่าเราจะมองผ่านอย่างเงี้ยเส้นช่องว่างๆเนี่ยเข้ามาแต่กลายเป็นต้องเขย่งเพราะข้างล่างมันเตี้ยกว่าเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าในแง่ของความ privacy มันค่อนข้างจะจัดการได้ดีเหมือนกันนะทีนี้ตรงนี้ในส่วนที่จอดรถเนี่ยมี1คำถามที่อยากถามก็คือทำไมถึงมีส่วนที่มันมีส่วนหลังคาด้านบนคุมกับส่วนนี้ที่เปิดโล่งอยู่อย่างเงี้ยฮะไม่ได้ดีไซน์ให้มันแบบมีคุมทั้งหมดเลยอะไรหรือว่าตั้งใจให้มันเป็นเรื่องของดีไซน์ positive negative อะไรแบบนี้หรือเปล่าด้วย orientation ของบ้านครับจะเห็นว่าพอเลยตอนเที่ยงไปแล้วเนี่ยตรงนี้มันล่มละเพราะมีเงาของบ้านมาบังดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเราใช้ร่มเงาธรรมชาติแทนที่จะเป็นตัว architecture ที่มันจะยื่นต่อไปก็เป็นก็ลงตัวกับการออกแบบดีครับแล้วก็นอกจากส่วนของที่จอดรถแล้วมันมีจุดหนึ่งทางเข้าหน้าบ้านที่สำหรับพี่เห็นรูปที่ดินส่งให้รู้สึกว่ามุมนี้สวยมากเลยก็คือขอบด้านหน้าตรงนี้ฮะเพราะว่ามันมีเนี่ยต้นไม้ต้นนึงที่โอ้โหมันแบบฟอร์มมันโค้งเลี้ยวมาแบบสุดยอดมากอันนี้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นมายังไงฮะการดีไซน์ขอบตรงนี้แล้วก็รวมถึงต้นไม้ต้นนี้ด้วยก็ตอนแรกเนี่ยต้นไม้ต้นเนี้ยในผังเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วล่ะว่ามันมีต้นไม้ต้นนี้อยู่แต่ว่าเวลาที่เราดูแปลนของพวกเซอร์เวย์สำรวจพวกนี้ครับเขาก็จะลงตำแหน่งของตัวโคนต้นไม้มาเนาะซึ่งถ้าเราดูในแปลนเราจะเห็นว่าโคนต้นไม้เนี่ยมันพ้นจากแนวบ้านเราก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรแต่ว่าพอเรามาดูหน้างานจริงหลังจากที่ดีไซน์เสร็จปุ๊บเราก็เลยมาเจอปัญหาว่าต้นนี้จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะมันไม่ได้โน้มขนาดนี้ตอนแรกมันโน้มประมาณแนวเสานี้อะไรอย่างนี้ไหมมันทะลุเหมือนมันทะลุขึ้นไปตรงกลางของหลังคาตัวนี้พอดีแต่ว่าตอนนั้นเรามาดูมันก็มีออปชันว่าเราจะต้องถ้าย้ายเนี่ยน่าค่อนข้างยากเราจะต้องแบบตัดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราด้วยความที่เราก็รู้สึกว่าแบบมันก็เป็นต้นไม้ใหญ่แล้วเราก็อยากจะเก็บมันไว้ลองมันมีวิธีการอะไรได้บ้างก็เลยลองหาข้อมูลต่างๆก็เพิ่งรู้ว่ามันมีคนที่เขาทำอาชีพแบบรับโน้มต้นไม้โดยเฉพาะเลยเราก็เลยให้เขามาช่วยดูเขาก็ทำการตัดแต่งรากแล้วก็โน้มตัวต้นไม้เนี่ยให้มันเอียงมากขึ้นกลายเป็นฟอร์มที่มันสวยงามแบบนี้เลยครับโอเคเลยครับนี่ก็คือส่วนด้านหน้านะเดี๋ยวให้นิ่งกับท็อปพาเข้าไปดูด้านในต่อเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ส่วนกลางแล้วซึ่งกล่องเนี้ยถ้าย้อนกลับไปตอนที่ท็อปเล่าก็คือท็อปเอามาจากสิ่งที่เจ้าของเขาต้องการเลยใช่ไหมเมื่อก่อนเขาอยู่ต่างประเทศแล้วเขาก็ชอบสเปซแบบนี้ทีนี้พี่อยากรู้ว่าพอเรามาดีไซน์เองเนี่ยเราก็คงแบบนั้นมาเลยไหมเพื่อให้เขาระลึกถึงหรือว่าจริงๆแล้วเรามีการปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับบ้านหลังนี้อีกทีนึงครับเอาจริงผมกับนินก็ไม่เคยไปตรงนั้นเขามีรูปให้เห็นไหมเท่าที่โจกับนีน่าเล่าให้ฟังคือเหมือนกับว่ามันเป็นคอนโดผมยังงงเลยคอนโดอะไรเป็นแบบดูเพล็กซ์อยู่กันยังไงอะไรเงี้ยก็โจก็บอกว่ามันแบบมันโปร่งดีแล้วแบบเวลาบางคนอยู่ข้างล่างอีกคนนึงอยู่ข้างบนคุยหากันก็ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนเอาสิ่งที่โจกับนีน่าเล่าให้เราฟังเราก็เอามาคิดต่อมากกว่าโดยที่แบบเหมือนกับฟังจากของเขาแล้วมาต่อเป็นเรื่องราวของเราว่าถ้าเกิดเป็นพื้นที่ของเราเองในห้องแบบเนี้ยมันจะถูกจัดแบบไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับครับอย่างอันนี้เนี่ย
ความสูงก็คืออย่างเมื่อกี้ที่บอกก็คือ9 เมตรไหมจริงๆข้างในถึงไหมนินพอหักฝ้าเพดานออกก็ลดลงมาหน่อยครับแต่ว่าจากข้างนอกเนาะตอนที่เราทำกรอบเราพยายามทำให้ proportion มันเป็นแบบจัตุรัสอย่างตรงนี้ที่เรามองไปเห็นเนี่ยคือมันเป็นกระจกใหญ่สูงมากเลยครับแล้วมันทำให้มุมมองตรงนี้มันก็เปิดโล่งจริงๆครับเราเห็นยอดไม้เห็นอะไรเต็มๆเห็นท้องฟ้าหมดเลยนะครับซึ่งมันก็ได้อีกความรู้สึกที่มันแตกต่างลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่ามันไม่โปร่งขนาดนี้ครับมันก็เหมือนเฟรมถูกตัดเท่านั้นครับตอนที่เรามาก่อสร้างเนี่ยเห็นว่ามันมีอย่างหนึ่งที่เราถูกคิดมาก็คือการที่เราต้องเชื่อมสเปซข้างๆของตรงนี้ด้วยเนี่ยให้มันเปิดโล่งได้ใช่ไหมมันเป็นโจทย์แรกของเจ้าของเขาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะย้อนกลับไปที่ท็อปเราเมื่อกี้ว่าไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบปาร์ตี้เนาะแล้วก็ชอบพวกการออกกำลังกายดังนั้นเนี่ยมันเป็นวิธีการใช้งานพื้นที่ที่มันกึ่งoutdoor ในตอนที่เราออกแบบตอนแรกเนี่ยเราก็เลยสร้างสเปซที่ตัวห้องนั่งเล่นตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนกับเป็นหัวใจที่อยู่ตรงกลางปุ๊บเนี่ยทีนี้ปีก2ข้างครับมันก็จะถูกเชื่อมต่อกันด้วยพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แบบกึ่งoutdoorเนาะคือเป็นเหมือนพื้นที่ที่เป็นใต้ถุนมีหลังคาแต่ว่าไม่ได้มีผนังเปิดโล่งฝั่งนึงเนี่ยเราคิดไว้สำหรับใช้จัดพวกปาร์ตี้ต่างๆที่บางครั้งเนี่ยมันก็จะมีทั้งคนที่นั่งสังสรรค์อยู่ในพื้นที่ติดแอร์บางกลุ่มก็ออกไปด้านนอกส่วนอีกฝั่งนึงก็เป็นพื้นที่ที่เขาสามารถที่จะเป็นพื้นที่ออกกำลังกายซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่แบบกึ่งoutdoorได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าด้วยช่วงเวลาที่เปลี่ยนไปมันก็มีรูปแบบของการใช้งานหรือว่าความต้องการที่เปลี่ยนไปมันก็เลยกลับกลายเป็นว่าพื้นที่สองข้างนี้มันถูกกั้นให้เป็นพื้นที่ที่สามารถปิดแล้วก็เปิดแอร์ได้เพื่อใช้พื้นที่ใช้ประโยชน์กับพื้นที่ใช้สอยของพื้นที่บ้านเนี่ยให้ได้มากที่สุดครับแต่มันก็ยังมีข้อดีที่แบบบางทีช่วงที่แบบฝุ่นเยอะๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่จำเป็นที่ต้องเปิดเป็นใต้ถุนเหมือนเดิมก็ทางโจ้กับนีน่าเขาเลือกที่จะปิดได้แต่ว่าวันไหนที่แบบอากาศมันค่อนข้างดีแล้วอยากได้ ventilation เขาก็จะเปิดไอ้บานเลื่อนเนี่ยที่มันอยู่ด้านข้างเนี่ยเข้ามากองกันอยู่แล้วก็ไอ้บานเปิดที่อยู่ตรงรูปด้านของอาคารพอเปิดไว้ข้างนอกลมมันก็ค่อนข้างโฟลว์แต่ก่อนที่เราคิดว่าแบบพื้นที่แบบเซมิเอาท์ดอร์ใต้ถุนนะมันจะเป็นพื้นที่ปาร์ตี้เนาะแบบนั่งดื่มนั่งคุยกับเพื่อนกลายเป็นว่าพอเวลาผ่านไปบ้านมันก่อสร้างไปนานแล้วก็กลายว่าผมเห็นโจ้กับนีน่าเขาใช้พื้นที่ล่าสุดคือเพื่อนมาแล้วทุกคนมีลูกหมดแล้วมันกลายว่าพื้นที่ตรงนี้มันไม่มีเฟอร์นิเจอร์เปิดปุ๊บมันกลายเป็นสนามเด็กเล่นให้เด็กวิ่งออกไปแล้วก็วนออกไปอยู่ที่สวนข้างนอกมันก็กลายเป็นแบบวิธีการใช้พื้นที่อีกแบบนึงที่เราที่เป็นสถาปนิกเองก็ไม่ได้คาดคิดก็รู้สึกจริงๆมันก็เป็นเสน่ห์เหมือนกันครับก็บอกว่าระยะเวลาของการก่อสร้างบ้านหลังนี้มันก็ทำให้ช่วงชีวิตรูปแบบการใช้ชีวิตของเจ้าของบ้านมันเปลี่ยนแปลงไปนะแล้วมันก็เป็นอะไรที่มันอยู่เหนือแผนตอนแรกที่เราตั้งเอาไว้แต่พี่รู้สึกว่าจริงๆตอนแรกเริ่มพอพี่มองกลับเข้ามาเนี่ยการเห็นพื้นที่ที่แบ่งออกเป็น3ก้อนแบบนี้จริงๆมันก็คือเป็นพื้นที่ที่จะบอกว่ามันรวมเชื่อมกันได้นะเพราะอย่างตรงนี้บานเลื่อนที่ท็อปบอกก็คือมีการดีไซน์แบบติดตั้งมุ้งลวดไว้ด้วยในช่วงเย็นหรืออะไรแบบนี้เราก็อาจจะเปิดบางส่วนได้ใช่ไหมแล้วก็ให้ลมมันยังโฟลว์ได้ก็กันยุงกันแมลงได้ด้วยนะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนอกจากมันจะเป็น living แล้วก็มันมี dining แล้วตรงนี้เนี่ยตอนที่พี่เห็นรูปพี่นึกว่ามันเป็นแบบ pantry แบบทำอาหารให้จริงจังนะแต่ว่าพอมาเห็นของจริงนี่ข้างหลังนี่จริงๆคือเป็นชั้นวางสำหรับวางเครื่องดื่มนี่เองอันนี้คือไลฟ์สไตล์ของโจเขาเลยใช่ไหมอันนี้จริงๆก็ไม่ต้องบอกแล้วว่าเป็นยังไงนะครับเห็นรูปก็น่าจะรู้โจก็แบบชอบปาร์ตี้ครับผมอันนี้ก็จริงๆก็จะเป็นแบบบางขวดก็ไม่ได้ดื่มจะเป็นขวดที่แบบโจ้เขาแบบสะสมเอาไว้เขาก็วางไว้ก็จะเป็นคนที่แบบสะสมหลายๆอย่างซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโจทย์เหมือนกันที่เขาก็บอกไว้เลยว่าต้องมีมุมนี้ให้เขาใช่ไหมใช่ครับผมทีนี้ในส่วนของตรงนี้เราก็ยังพอเห็นว่ามันมีที่ล้างมือได้แล้วก็มีเตาด้วยนะแต่ว่าการทำอาหารจริงๆคือมีครัวแยกข้างหลังป่ะฮะก็จะไปแพ็คอยู่ด้านหลังที่เป็นทางทิศตะวันตกซึ่งส่วนเซอร์วิสด้านหลังนี่มีห้องอะไรบ้างก็จะมีห้องครัวห้องเก็บของห้องซักล้างห้องไฟฟ้าห้องแม่บ้านครับซึ่งแม่บ้านเองเนี่ยเขาก็สามารถจะเดินทางข้างหลังได้เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องผ่านในตัวบ้านใช่ครับก็มีการทำทางเซอร์วิสแยกไว้ให้ด้วยใช่ครับอีกอย่างนึงที่อยากถามก็คือการเลือกใช้สีจะเห็นว่าในพื้นที่ส่วนของบาร์ตรงนี้เนี่ย
เราเลือกใช้สีดำเพื่อให้มันดูโดดเด่นขึ้นมาเลยนะก็จะเห็นว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ของสีดำกับสีขาวที่แตกต่างกันตัวเนี้ยมันเลือกยังไงบ้างครับว่าตรงไหนควรจะเป็นขาวตรงไหนควรจะเป็นดำครับคุณโจ้คุณนีน่าเนี่ยจะชอบไม่เหมือนกันคือถ้าเกิดเราตามใจโจ้เนี่ยบ้านเนี่ยจะเป็นสีดำทั้งหลังจะดำหมดเลยจะดำหมดเลยแต่ว่าทางคุณนีน่าเขาจะชอบสีที่มันสว่างหน่อยเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่จะใช้สีดำเนี่ยแอคเซนต์เป็นจุดๆนะครับอย่างเช่นแบบตรงแบ็คของส่วนที่เป็นบาร์ตัวเนี้ยก็เพื่อให้มันกับมีความเด่นขึ้นมาในสเปซที่เป็นสีขาวอยู่ครับคือแฟนของโจก็จะยอมให้โจแค่บางจุดโอเคบาร์นี่ยอมให้ดำได้แต่ส่วนอื่นๆของบ้านก็เป็นเปอร์เซ็นต์สีขาวที่เยอะกว่าสีครีมบ้างอย่างตอนแรกแบบว่าโจบอกว่าเฮ้ยกระเบื้องพื้นสีดำนี่นะเขาบอกไม่ได้ต้องเป็นสีสว่างวันนี้แล้วก็ต้องมาคอมโพรไมซ์กันแต่ผมว่ามันก็สวยดีนะครับจังหวะที่แบบพอเข้ามาบ้านมันก็สว่างกลายเป็นว่าพอว่าเราไปเลือกทางเดินกับผนังที่เป็นสีดำจังหวะที่แบบเวลาพอเรามองจากข้างนอกเข้ามาหรือว่าเวลาเรานั่งอยู่ที่โซฟาแล้วมองกลับเข้ามามันกลายเป็นแบบเหมือนฟีเจอร์ที่เด่นอยู่อันนึงครับก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีนี้ในแง่ของการจัดการสเปซบางที่พี่อยากรู้คือการที่เราทำแบบดับเบิลรุ่มสูงขนาดนี้ 7-8 เมตรเรื่องของแอร์นี่ที่มันต้องเอาอยู่นะในพื้นที่ตรงนี้แล้วก็เรื่องของการกระจกสเปคที่เราเลือกมายังไงเพื่อให้ความร้อนที่มันเข้ามาในระดับที่โอเคอยู่ถึงแม้จะเป็นทิศตะวันออกก็ตามเนี่ยเรามีวิธีการคิดตรงนี้ยังไงบ้างครับจริงๆพวกการเลือกใช้วัสดุผมคิดว่าอย่างกระจกที่เราใช้ตัวนี้ก็เป็นกระจกเทมเปอร์ธรรมดานะครับแต่ว่าพวกเทคโนโลยีของเรื่องวัสดุต่างๆมันเป็นสิ่งที่มันเข้ามาช่วยเพื่อแก้ปัญหาเนาะแต่จริงๆในเวลาที่เราออกแบบแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันควรที่จะถูกคิดตั้งแต่ตอนแรกยกตัวอย่างเช่นการที่เราบอกว่าเราเซตบ้านไว้ในทิศตอนตกแล้วเปิดออกไปทางทิศตอนออกซึ่งมันเป็นทิศที่มันไม่ร้อนมากทีนี้พอด้วยความที่ตำแหน่งของบ้านมันอยู่ในตำแหน่งที่มันถูกต้องแล้วเนี่ยในเรื่องของการความร้อนหรือว่าเรื่องของแอร์เองเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้สเปคที่มันสูงโอเวอร์มากเกินไปเพราะว่ามันถูกออกแบบมาให้มันอยู่ในตำแหน่งที่มันเหมาะสมอยู่แล้วผมก็คิดว่าอันนี้เป็นหัวใจสำคัญในการออกแบบที่ทำให้มันเกิดปัญหาสิ่งเหล่านี้น้อยที่สุดแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปใช้พวกของที่มันมีราคาแพงมากๆเพื่อเข้ามาช่วยแก้ปัญหาซึ่งของเหล่านี้มันก็จะช่วยแก้ได้ระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็จะไม่สามารถที่จะช่วยได้เท่ากับการที่เราวางสิ่งต่างๆในตำแหน่งที่มันเหมาะสมตั้งแต่แรกครับแต่อย่างห้องนี้ครับเราก็รู้สึกว่าแบบแอร์มันต้องล้างทุกๆแบบทุกๆ6 เดือนบางคนล้างบ่อยอย่างนั้นหน่อยเราก็เลยสเปซมันสูงเราไม่ได้ไปวางแอร์อยู่ที่ฝ้าเพดานของดับเบิลวอลลุ่มเนาะเราก็เลือกวางอยู่ที่ใต้ทางเดินซึ่งมันก็สามารถที่จะใช้บันไดตัวที่แบบมันไม่ได้สูงมากเข้ามาไม่จำเป็นที่จะต้องนั่งล้างอยู่ทุกๆ6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบนี้มันก็สะดวกกับเจ้าของเวลาเขาเมนเทนแนนซ์ก็เป็นจุดหนึ่งที่จริงๆถ้าเกิดว่าเราออกแบบให้มันตามธรรมชาติตามทิศทางแสงทิศทางลมอะไรเงี้ยแน่นอนว่ามันก็จะช่วยเรื่องของความร้อนที่จะเข้าสู่ตัวบ้านได้เยอะนะครับพื้นที่ชั้น 1เนี่ยมีห้องอะไรอีกบ้างไหมครับทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานี่เลยเราจะเห็นว่ามีทางเข้าไปเนอะแบ่งเป็นห้องอะไรบ้างครับเพราะทางฝั่งด้านหน้าบ้านนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เป็นฟังก์ชันของทางเจ้าของบ้านครับก็จะมีห้องทำงานที่เฟซออกไปตรงส่วนเล็กๆที่จะเป็นคอร์ดภายในคอร์ดที่เมื่อกี้เราเห็นกันอยู่ทางตรงที่จอดรถนะแล้วก็จะมีห้องน้ำสำหรับเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็มีห้องเก็บของขนาดใหญ่เลยอยู่ใต้บันได1 ห้องครับแล้วก็ถ้าเป็นทางหลังบ้านเนี้ยก็จะเป็นทางออกไปส่วนเซอร์วิสละที่ประกอบไปด้วยห้องต่างๆที่เมื่อกี้ที่บอกไปนะครับซึ่งแม่บ้านสมมติทำครัวทำอะไรก็สามารถเอาอาหารมาเสิร์ฟให้ทางได้แล้วก็จะถูกซ่อนไปด้วยจริงๆแล้วมองจากตรงนี้เฮ้ยจะขึ้นไปชั้น2ยังไงเพราะจริงๆเราแพ็คบันไดอยู่ด้านหลังฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เราซ่อนบันไดเอาไว้เวลาเรามองจากฝั่งนี้เราก็จะมองไม่เห็นบันไดครับโอเคงั้นเดี๋ยวให้นินท็อปพาขึ้นไปชั้น2ครับครับตอนนี้ก็เดินขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับส่วนของบันไดที่เมื่อกี้ท็อปบอกว่าก็ซ่อนไว้แนวนี้เลยนะครับแล้วพอขึ้นมาก็จะเห็นว่าดีไซน์ของบันไดเนี่ยในเรื่องของฟีลลิ่งมันมีความแตกต่างนิดนึงนะจากตอนแรกที่มันเป็นขาวๆดำๆเนี่ยมันเริ่มมี
การใช้ลักษณะของไม้เพิ่มเข้ามาก็ดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะเล่าถึงดีไซน์บริเวณนี้ให้นิดนึงครับว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ด้านบนเห็นมีการเจาะช่องเป็นสกายไลท์ด้วยนะ ก่อนจะไปว่าแบบเจาะยังไงคือสีเปลี่ยนพอนีน่าครับผม เริ่มเปลี่ยนจากสีเข้มกลายเป็นสีอ่อนๆอันนี้ก็คือเรื่องของคอมโพรไมซ์อันหนึ่งแล้วก็หลังจากที่เจาะเนี่ยไอ้ที่บันไดพอไปเซตฝั่งนี้แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะเป็นดับเบิลวอลลุ่มแล้วก็หมุนกลับมากลายเป็นสะพานเชื่อม2อันเพื่อจะเข้าห้องซ้ายฝั่งนี้กับห้องฝั่งขวาเนี่ยที่เป็นห้องมาสเตอร์เบดรูมแล้วก็จะสังเกตว่าอีกจุดหนึ่งเนี่ยคือเราเจาะสกายไลท์ที่โถงบันไดกลายเป็นว่าเวลาโจ้กับนีน่าเวลาเขาอยู่บ้านตอนกลางวันเนี่ยเขาแทบจะไม่ต้องเปิดไฟตรงนี้เลยมันก็สามารถที่จะสว่างได้ตลอดเวลาครับแล้วก็จริงๆพี่ก็แอบเห็นว่ามันก็มีการซ่อนไฟไปด้วยนะไอ้ตรงช่องตรงนี้เนี่ยรวมไปถึงให้พูดเรื่อง lighting คิดมายังไงบ้างครับเอาแบบเล่าภาพรวมของทั้งหลังก็ได้นะว่าตรงไหนที่เราแบบเน้นเป็นไฮไลท์พิเศษไหมการออกแบบไฟอะครับหลักๆก็คือว่าด้วยความที่พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ดับเบิลวอลลุ่มที่มันสูงเนาะดังนั้นไฟที่มันอยู่ตรงเหนือฝ้าตรงบริเวณนี้มันจะเซอร์วิสได้ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นวิธีที่ lighting designer เขาวางครับเขาเลยพยายามที่จะวางไฟไว้ในตำแหน่งที่สามารถที่จะเซอร์วิสได้ง่ายก็คือช่วงที่มันอยู่ตรงนี้ครับที่พี่แก๊ปเห็นว่ามันจะค่อนข้างที่จะแน่นอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนู้นมันจะห่างๆหน่อยก็คือใช้เท่าที่วางเท่าที่จำเป็นเพราะว่ามันจะเซอร์วิสค่อนข้างยากแต่ว่าบริเวณเนี้ยก็เน้นวางตรงนี้แล้วก็ที่จะเห็นว่าลักษณะของ lighting เนี่ยมันไม่ได้เป็นกริดที่เท่ากันไปหมดเนี่ยก็คือมันมีหน้าที่ของมันในการที่จะโฟกัสลงไปที่ตัวเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ด้านล่างนะครับอย่างเช่นตรงนี้มันก็จะส่องไปที่ตัวพื้นที่ตรงหน้าบาร์ข้างล่างนี้ก็เลยจะเรียงกันเป็นชุดอยู่ครับหรืออย่างบริเวณตรงนี้ก็คือเพื่อให้ทางเดินได้สะดวกเลยนะครับหรือว่าอย่างเช่นตรงจะเห็นว่าตัวไฟที่ส่องให้ความสว่างกับฝ้าเพดานด้านบนนี้ก็จะติดอยู่ในระดับที่มันสามารถที่จะเซอร์วิสจากชั้น1ได้ไม่สูงเกินไปอยู่ตรงบริเวณผนังครับอันนั้นก็เป็นลักษณะเหมือนแบบอัพไลท์ขึ้นมาใช่ไหมจริงๆตอนแรกเราตั้งใจจะเอ็กซ์ตรีมว่าแบบจะไม่มีไฟที่อยู่บนฝ้านี้เลยกะว่าจะไม่มีจะได้เซอร์วิสง่ายๆแต่โจ้กับนีน่ากลัวว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมืดไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็เลยแบบเผื่อเอาไว้ตอนแรกเราก็เชียร์ว่าไปไม่ต้องมีเลยแล้วเราไปใช้พวกฟลอร์แลมป์เยอะๆใช้โคมแทนใช่แต่ว่าทางโจ้นีน่าเขากลัวว่ามันจะไม่สว่างพอครับก็เลยต้องมีวางซึ่งอันนี้เวลามันต้องเมนเทนแนนซ์ก็คือมันก็ต้องต่อแบบนั่งร้านอะไรขึ้นไปใช่ไหมครับแต่โดยส่วนมากแล้วไฟพวกนี้มันเป็น LED ที่มีอายุการใช้งานค่อนข้างนานอยู่แล้วมันไม่ได้ต้องเซอร์วิสกันบ่อยๆครับแต่เราก็ไม่ได้เป็นไฟที่แบบเปิดตลอดเวลาส่วนมากเวลาโจ้กับนีน่าอยู่ก็จะแบบเปิดไฟโซนเนี้ยกับโซนอัพไลท์ก็ใช้ชีวิตอยู่แล้วก็โซนฝั่งนี้ก็พอไม่ได้เปิดนานปุ๊บพวก LED มันก็กินกำลังเป็นชั่วโมงใช่ไหมมันก็ยิ่งแบบทำให้อายุของมันยืนนานขึ้นครับคืออย่างตอนนี้เราถ่ายอยู่เนี่ยมันก็เกือบจะ5 โมงแล้วนะก็ยังเห็นว่าแสงที่เข้ามาด้วยช่องเปิดมันขนาดใหญ่มากจริงๆอ่ะตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟจริงๆครับโอเคครับจากตรงนี้เดี๋ยวให้พาเข้าไปดูที่มาสเตอร์เบดรูมต่อครับโอ้ห้องนอนนี้แบบโหดำเท่เลยตอนแรกคือเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงโถงบันไดคือเป็นขาวกับไม้นะเป็นฟิลอบอุ่นแล้วแต่พอเข้ามาห้องนอนก็กลับมาเข้มอีกเหมือนกันนะฮะครับก็นี่เป็นมูดที่คุณโจเขาชอบดำๆคือเมื่อกี้ที่บอกก็คือโจชอบดำๆแต่ว่าแฟนโจก็จะขอให้มีบาลานซ์หน่อยพื้นนี่ก็ยังเห็นว่าจะเป็นพื้นไม้ไหลเข้ามาหน่อยนะฮะพื้นไม้ก็จะสีอ่อนหน่อยตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นผนังดำแล้วพื้นไม้เป็นพื้นไม้สีเข้มก็ต่อรองกันว่าอย่างน้อยขอไม้อ่อนหน่อยคือถ้าไม่ยอมก็คงต้องไปมีห้องนอนแยกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วตอนที่เราดีไซน์อ่ะพอการทำห้องนอนให้เป็นสีดำอ่ะมันมีอะไรที่มันต้องแบบคอนเซิร์นต้องแบบคำนึงหรือถึงอะไรไหมหรือว่าจริงๆก็ปกติอะไรอย่างเงี้ยจริงๆการอยู่ในห้องโทนสีเข้มมันก็แล้วแต่คนเนาะคือบางคนที่ชอบเนี่ยเขาก็อยู่ได้แฮปปี้แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ชอบเขาอาจจะรู้สึกว่ามันอึดอัดหรือเปล่าอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยผมว่าอันเนี้ยขึ้นอยู่กับความชอบเหมือนกันความชอบขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้อยู่อาศัยเลยว่าเขาชอบแบบไหนครับอย่างที่เราทำห้องนี้เป็นสีดำก็มาจากความต้องการของเจ้าของบ้านเขาก็อยู่เขาก็แฮปปี้ครับแต่มันก็กลับกลายเป็นว่ามันก็สวยดีนะฮะเวลาพอเรามองจากหน้าบ้านเมื่อกี้ตอนที่เรายืนกันอยู่ปุ๊บ
รั้วประตูรั้วข้างหน้าบ้านมันสีดำผนังสีขาวพอมองขึ้นมาข้างบนอีกนิดนึงตัวผนังภายนอกของอาคารมันกลายเป็นสีขาวแต่ว่าแบบกลายเป็นว่าในห้องตั้งแต่ฝ้ามันกลายเป็นสีดำมันเหมือนห้องมันหลุดบลึบหายเข้าไปแล้วมันก็เป็นแบบภาษาที่ออกแบบที่มันแปลกดีก็รู้สึกว่ามันแจ๋วดีครับถ้าเสริมเนี่ยเขาคือจะเห็นว่าฝ้าเพดานสีดำมันไหลออกไปถึงข้างนอกเลยรวมถึงผนังภายนอกตรงนี้ด้วยตรงระเบียงนี้ด้วยดังนั้นอย่างที่ท็อปบอกว่าตะเกียมองจากด้านภายนอกจะเห็นว่าไอ้ผนังภายนอกมันเป็นสีขาวอยู่เป็นเฟรมแต่ไส้ข้างในเนี่ยมันจะเป็นดำเลยมันก็ทำให้ส่วนของห้องนอนตรงนี้มันดูสวยดีครับอีกอย่างนึงก็คือห้องนี้มันมีช่องเปิดที่ค่อนข้างกว้างด้วยคือมันมีผนังที่เป็นสีดำเยอะก็จริงแต่ว่ามันก็มีพื้นที่ที่มันมองโล่งออกไปด้านนอกแล้วก็ไปเห็นสีเขียวของต้นไม้พวกนี้มันก็ไม่ได้ทำให้มันช่วยให้มันไม่อึดอัดจนเกินไปด้วยครับทีนี้ในส่วนของห้องนอนเนี่ยก็จะเห็นว่าตอนเราเดินเข้ามามันมีทั้งฟังก์ชันของ walk-in closet อยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีห้องน้ำซึ่งก็ขนาดใหญ่เหมือนกันให้เล่าถึงการดีไซน์พื้นที่2ส่วนนั้นให้ฟังหน่อยฮะอย่างเรื่อง closet เนี่ยก็จะเป็น requirement ของเจ้าของบ้านเหมือนกันคือเขาเป็นคนที่ชอบแต่งตัวก็คือมีเสื้อผ้าเยอะมากดังนั้นก็เลย require ตัว closet เนี่ยที่เป็นขนาดใหญ่เลยแล้วก็จะแบ่งเป็นของผู้ชายกับผู้หญิงคนละครึ่งนะครับซึ่งในส่วนของบ้านเนี้ยมันก็จะไม่ใช่แค่ห้องโคลเซ็ตที่ใหญ่แต่แบบตู้เก็บรองเท้าเนี่ยจะเห็นว่าตรงส่วนที่มันเป็นใต้ถุนฝั่งที่เป็นฝั่งปาร์ตี้ฝั่งหน้าบ้านผนังกระจกข้างหลังเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นตู้รองเท้าหมดเลยก็คือเก็บรองเท้าได้เยอะมากเก็บเสื้อผ้าได้เยอะมากก็เป็นไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านครับครับแล้วก็ส่วนของห้องน้ำเองก็จะเป็นแบบโทนสีขาวเลยนะครับตัวห้องน้ำเองก็จากตอนแรกเนี่ยก็มีการขยายเพิ่มขึ้นมาจากตอนแรกเนี่ยห้องน้ำก็จะไม่ได้ใหญ่เท่านี้แต่ว่าเป็นความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปของเจ้าของว่าแต่เดิมเนี่ยเขาจะมีส่วนที่เป็นห้องนั่งเล่นอยู่ในห้องนอนด้วยเพราะตอนแรกเนี่ยคุณโจเขาสูบบุหรี่แล้วเขาอยากมีพื้นที่ที่สามารถที่จะปิดกั้นแล้วสามารถแบบออกไปสูบบุหรี่ในโซนของตัวเองได้แต่ว่าไปมาเนี่ยเลิกสูบแล้วก็เลยไม่อยากได้ห้องนี้แล้วก็เลยคิดว่าอยากได้ห้องน้ำใหญ่ๆแทนห้องน้ำมันก็เลยขยายขึ้นแล้วก็กลายเป็นฟีเจอร์ที่เราก็ค่อนข้างชอบมากห้องน้ำของในบ้านหลังนี้ครับเป็นห้องน้ำที่ขนาดแล้วก็บรรยากาศข้างในเนี่ยน่าใช้งานมากๆเลยครับครับอ่างล้างหน้าก็มี His and Her นะครับชาวเวอร์เองก็เหมือนมี His and Her เบิ้ลไปอีกด้วยอะไรนะครับแล้วก็ส่วนที่วางโถโซพันก็มีแบบสกายไลท์ด้วยครับแล้วก็จะมีผนังห้องน้ำส่วนที่มันเป็นกระจกโล่งทั้งหมดเลยออกไปด้านนอกเพราะฉะนั้นห้องน้ำมันก็จะสว่างทั้งวันแต่ว่าในขณะเดียวกันข้อดีก็คือว่าห้องน้ำเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปิดม่านไว้ตลอดเวลาด้วยเพราะว่าต้นกฐินนรงค์ต้นเนี้ยที่เราโน้มมาเนี่ยพอมันทะลุขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันมาบังมันมากรองมุมมองให้ตรงห้องน้ำพอดีคือยังมองออกไปเห็นแต่ว่าคนข้างนอกมองเข้ามาเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นละเพราะว่าข้างในห้องน้ำมันก็จะมืดกว่าข้างนอกครับโอเคอีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากถามแล้วก็สังเกตมาตั้งแต่ข้างล่างแล้วก็คือไอ้ตัวสวิตช์ของไฟเนี่ยรู้สึกว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่มันเตี้ยกว่าปกตินะคือเรารู้สึกว่าถ้าเป็นบ้านอื่นๆเนี่ยเวลากดพี่ว่ามือพี่จะต้องอยู่ประมาณนี้แต่เนี้ยพี่รู้สึกว่าอยู่อย่างนี้หรืออยู่อย่างนี้ก็ได้จริงๆแล้วมันมีแนวคิดยังไงไหมฮะกับการระดับของตรงนี้ก็คือมันสวยกว่าครับ เวลามุมมองของเราเนี่ยมองไปบนผนังเนี่ยคือถ้ามันมีพวกสวิตช์มีพวกมือจับมันจะมีอิเลเมนต์ต่างๆมากมายอิเลเมนต์พวกนี้มันบางครั้งมองไปมันรบกวนสายตาถ้าเกิดว่ามันถูกกดให้ต่ำลงในระดับที่มันยังใช้งานได้อยู่ไม่ได้ติดขัดเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการใช้งานเนี่ยมันก็คือแค่เรื่องของความเคยชินคือมันต่ำลงมามันก็ไม่ได้ทำให้การใช้งานมันยากแต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือมันทำให้มุมมองเวลามองไปในสเปซต่างๆเนี่ยมันดูคลีนมันดูสวยกว่าครับซึ่งนอกเหนือจากถ้าสังเกตก็คือนอกจากสวิตช์แล้วเนี่ยพวกมือจับประตูต่างๆเนี่ยมันก็จะถูกกดในระดับที่เตี้ยด้วยเหมือนกันอลายไปด้วยกันกับตำแหน่งของพวกสวิตช์ต่างๆครับหรือแม้กระทั่งเวลารีโมทแอร์ที่เราแขวนไว้แล้วก็เลือกติดให้มันอยู่ในเส้นแนวเส้นเดียวกันเลยนะพื้นที่ส่วนสุดท้ายที่อยากถามก็คือนี่ตรงนี้เปิดออกไปยังมีพื้นที่outdoorอยู่ด้วยนะฮะเป็นพื้นที่สำหรับทำอะไรบ้างเอ่ยคือจริงๆพื้นที่เนี้ยก่อนหน้านี้จะเป็นแบบพื้นที่ที่แบบเมื่อกี้ที่นินบอกว่าโจสูบบุหรี่โจเขาแพลนเอาไว้ว่าจะออกไปสูบบุหรี่ข้างนอกเนี่ยแหละแต่พอสุดท้ายไม่ได้สูบบุหรี่แล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้งานไม่ได้ใช้เลยเมื่อกี้ถามโจอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยสุดท้ายโจได้ใช้ไหมโจบอกเฮ้ยไม่ได้ออกไปเลยแต่ว่าเราเองก็ยังรู้สึกว่า
มันเขาเรียกอะไรมันมีเทรชโชระหว่างพื้นที่ห้องกับพื้นที่ที่มันเป็นอากาศที่อยู่ข้างนอกพอเวลาเรายืนอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดพี่แก๊ปสังเกตเราจะไม่ได้รู้สึกว่ามันดูหวิวๆเนาะเหมือนเราลอยอยู่ที่แบบชั้น2อะไรเงี้ยเราเหมือนเรายังจะมีแบบเหมือนระเบียงใหญ่ๆอยู่เป็นเทรชโชอันนึงให้เราแบบก่อนที่เราจะหลุดออกไปมันกลับใช้งานให้เราในทางความรู้สึกแทนผมว่านี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจดีครับพี่ว่าเป็นอีกพื้นที่นึงที่เราก็คือในอนาคตน่าจะมีการใช้ประโยชน์ได้แน่แต่มันอาจจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานไปแล้วก็ส่วนที่ชอบก็คือการที่ต้นกฐินนรงค์เนี่ยมันก็เลื้อยเข้ามานะแล้วก็ทำให้เราสามารถสัมผัสกับพื้นที่ตรงนี้ได้แล้วก็มองลงไปเห็นขอดด้านล่างด้วยนะครับก็เกิดการเชื่อมโยงกันระหว่างชั้นล่างกับชั้นบนด้วยพี่เลือกมาปิดรายการที่คอร์ดด้านหน้าเลยนะครับซึ่งก็เป็นคอร์ดที่ส่วนตัวพี่ชอบนะบรรยากาศดีมากแล้วก็นี่คือต้นกฐินนรงค์ที่แบบโหฟอร์มสวยมากๆเลยนะครับโจนี่เพิ่งมาเพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกใช่ไหมครับใช่ครับชนะทีมอะไรนะฮะเมื่อคืนชนะแมนยูครับผมเท่าไหร่ครับก็เยอะอยู่ครับ 4-0 แล้วรวม2นัดในฤดูกาลนี้นี่เท่าไหร่ก็เกือบโหลแล้วครับเกือบโหลไม่รู้นี่เด็กแมนยูกันป่ะครับเดินออกแล้วนะครับโอเคถามโจ้นิดนึงนะครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างนานมากคือมันนานจนความต้องการแรกของโจ้กับความต้องการตอนนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปบ้างเนอะหลังจากที่ได้เข้ามาอยู่แล้วโจ้รู้สึกยังไงบ้างครับตั้งแต่วันแรกที่ผมบอกทางอีฟดินและท็อปครับเรื่องการดีไซน์บ้านคือผมก็ตอบโจทย์ของผมทุกอย่างเลยว่าผมอยากได้แบบไหนทุกอย่างแล้วก็อย่างที่พี่แก๊ปทราบว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะแต่พอเข้ามาอยู่จริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่ามันยังเป็นโจทย์ที่ผมได้คำตอบที่ผมต้องการอยู่หลายๆอย่างเลยครับตั้งแต่ห้องนั่งเล่นห้องนอนทุกอย่างคอเซ็ตทุกอย่างแล้วก็โดยรวมด้านนอกที่จอดรถทุกอย่างครับคือมันยังเป็นสิ่งที่ผมต้องการอยู่จะมีบางอย่างนิดหน่อยที่เปลี่ยนแต่สิ่งที่อีฟทำมามันก็ยังตอบโจทย์ผมได้อยู่ครับผมอย่างท็อปเองที่เป็นเพื่อนโจ้นะแล้วก็การได้มาดีไซน์บ้านให้เพื่อนหลังนี้มีอะไรที่อยากจะแชร์ไหมครับอันแรกเลยก็สนุกดีนะครับต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วบริษัทเราพยายามออกแบบบ้านให้เพื่อนมาหลายหลังแล้วแต่หลังนี้เป็นหลังแรกที่เสร็จตั้งแต่ออกแบบมาก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจเป็นพิเศษแล้วก็สนุกดีเวลาตอนที่แบบเหมือนกับว่าผมว่าเราสนุกกับบ้านทุกหลังแล้วตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มคุยกับเจ้าของว่าจริงๆแล้วความต้องการของเจ้าของแต่ละคนเป็นยังไงแล้วเราพยายามแปลความต้องการออกมาเป็นดีไซน์ผมว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงสนุกที่สุดของที่แบบตอนที่เราเริ่มรู้จักกันแล้วก็แบบช่วงก่อสร้างก็ได้เรียนรู้มุมมองของโจ้กับนีน่าในอีกมุมมองนึงพอก่อสร้างเป็นยังไงบ้านมันเป็นยังไงผมว่ามันก็ทำให้เรารู้จักกันดีมากขึ้นคำถามที่อยากจะถามนินเนี่ยพี่อยากถามในเชิงของการก่อสร้างบ้านที่มันผ่านระยะเวลามายาวนานแล้วก็มันมีการเปลี่ยนแปลงของความต้องการซึ่งจริงมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนต้องเจอเนี่ยเวลาเราสร้างบ้านนี่เรามาด้วยความต้องการอย่างหนึ่งแต่พอเราโตขึ้นผ่านไป5ปี10ปี15ปีเนี่ยความต้องการของเราเปลี่ยนแปลงไปนะครับทีนี้ไอ้ตัวบ้านหรือสถาปัตยกรรมเนี่ยมันจะต้องทำยังไงเพื่อให้สามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ผมคิดว่าวิธีการออกแบบบ้านที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือต้องฟังความต้องการของเจ้าของบ้านครับซึ่งพอเวลาผ่านไปเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาที่คนเราก็จะมีมุมมองแล้วมีความต้องการที่แบบเปลี่ยนแปลงไปแต่สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วในภาพใหญ่ๆแล้วเหมือนที่โจ้บอกครับคือคอนเซปต์หลักๆเนี่ยมันก็ยังคงเดิมเพียงแต่ว่ามันถูกปรับเปลี่ยนไปในรายละเอียดดังนั้นถ้าเกิดในระหว่างทางทั้งเจ้าของบ้านทั้งผู้ออกแบบเรามีการคุยกันเราทำความเข้าใจความต้องการที่มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้รายละเอียดต่างๆมันเหมาะสมกับการใช้งานที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันก็จะเป็นวิธีการออกแบบบ้านที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้บ้านที่ตรงกับความต้องการของผู้อยู่อาศัยมากที่สุดครับผม